นี่คือแม่งแบบเหมือนช่างสักเลยอะใช่ไหมฮะโหนี่คุณเป็นแขกคนแรกเลยนะครับ ผมแม่งไม่รู้จะถามอะไรต่อสวัสดีครับชาวทูบราเตอร์สักแต่พูดวันนี้เป็นวันที่ผมตื่นเต้นมากๆคนที่ผมจะได้เจอเขาเคยอยู่ในคุกเขาสักอยู่ในคุกรอยสักของเขาทุกรอยได้มาจากในคุกมันจะมีกี่ครั้งแล้วฮะที่คุณจะมีโอกาสสัมภาษณ์รอยสักที่ออกมาจากคุกจริงๆหลังพระนครครับตามเลยชาวทูบราเตอร์ตอนนี้เราอยู่ในเวิร์กช็อปบีไลท์กีตาร์นะครับของคุณหลังพระนครแล้วคุณหลังสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมต้องบอกเลยแกวันนี้เป็นเกียรติเลยนะครับผมเนี่ยเห็นคุณหลังเนี่ยเล่น MV มาออกรายการทีวีแล้วผมว่ามันคงเป็นอะไรบางอย่างอ่ะมีวันหนึ่งอ่ะผมไปคุยกับเดย์นะซันนี่เดย์ไทเทนี่แหละเดย์ก็บอกเฮ้ยสนใจจะสัมภาษณ์คุณหลังไหมโอ้โหผมบอกกันเลยนะผมแม่งเฮ้ยเดย์ขอบคุณมากเลยแล้วเสร็จปุ๊บผมติดต่อคุณหลังในวันนั้นคุณหลังติดต่อกลับมาแล้วก็เราก็มีโอกาสได้เจอกันในวันนี้นะฮะรายการของเราเนี่ยเน้นเรื่องของรอยสักครับเดย์บอกผมบอกเฮ้ยปอหลังอะสักมาจากในคุกทั้งตัวใช่ครับผมแม่งแบบโอ้โหเฮ้ยมันเป็นประเด็นที่ผมอยากจะทำแต่มันอยู่ลึกๆภายในแล้วผมคิดว่าชีวิตนี้กูจะมีโอกาสได้ทำคอนเทนต์อย่างนี้หรือเปล่าวะเกี่ยวกับคนที่สักในคุกเนี่ยแล้ววันนี้นี่โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับมาเรามาลุยกันเลยมาถึงเรื่องการสักนั่นแหละคุณหลังนี่คืองานในคุกเหรอใช่ครับงานนี่งานในคุกแต่งานนี้คือต้องยอมรับว่าเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์สักหรือช่างสักในคุกคนที่สักให้ผมเนี่ยเก่งมากเดี๋ยวกันคืองานในคุกผมไม่เคยเจองานนี้งานนี้แม่งคืองานที่เราไปสักในร้านสักนะครับแล้วเป็นงานที่แบบอยากให้ดูจริงๆอ่ะคือมันเป็นงานที่ศิลปะมากๆเลยอ่ะเรามาเริ่มก่อนว่าอาจารย์สักให้ในคุกใช่ครับคือในคุกเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าช่างสักอันดับแรกสมัยก่อนจะเรียกว่าเกสักคือยังไงนะมันก็คือเกจิเกนี่คือมาจากเกจิใช่ครับก็เกจิคนที่ผันตัวเองขึ้นมาเป็นเกสักอยู่ในคุกเนี่ยเขาจะตั้งฉายาเลยว่าเกเป็นเกแล้วก็เรียกชื่อเกลังหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่แล้วยุคสมัยมันเริ่มเปลี่ยนปุ๊บก็จะเรียกเป็นอาจารย์สักอย่างเงี้ยสมมติก็จะเรียกเลยอาจารย์ปอก็คือจะรู้ว่าเป็นช่างสักไม่แล้วคนให้ความเคารพเลยป่ะพอเรียกเป็นให้ความเคารพครับให้ความเคารพเลยเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีหน้าที่ที่แบบสักแต่ต้องสักดีสักสวยคือเขาจะภาษาคุกเรียกเขาจะได้ยอดหมายความว่าเขาอาจจะไม่ต้องเป็นคนเกเรแต่เขาเรียกผันตัวเองมีฝีมือในการสักจนแบบพวกขาใหญ่ชอบทุกคนชอบชื่นชมเขาเนี่ยถ้าเขาเป็นเกสักให้เนี่ยเขาจะได้เขาเรียกว่าจะได้อยู่สบายอยู่ในคุกอยู่สบายเลยเฮ้ยงี้ใครเป็นเกสักหรือเป็นอาจารย์สักนี่ถือว่าเป็นคนที่แม่งโชคดีมากที่อยู่ในคุกในยุคสมัยก่อนใช่ครับในยุคสมัยก่อนครับผมแล้วทำไมผมเห็นน่ะบางรอยคือแบบไม่สวยเลยคือเห็นแล้วแบบโอกาสที่เราคิดว่าน่าจะสักมาจากคุกสูงมากแล้วแปลว่าเกสักก็จะมีหลากหลายระดับใช่ครับไหนลองเล่าตรงนี้หน่อยคือเกสักช่วงหัดสักใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะแบบต้องหาเนื้อคือในคุกมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีวิธีการเรียนโดยหนังปอไม่มีเขาก็ต้องอาศัยเหมือนหลอกคนหลอกก็คือหลอกพวกคนที่เข้ามาในเรือนจำใหม่ๆเป๋อป่องแบบคือภาษาคุกเรียกว่าเป๋อป่องไม่รู้อะไรแล้วอยากจะได้รอยสักไอ้เกพวกนั้นก็จะใช้วิธีการหลอกสักให้เขาฟรีเพื่อจะพัฒนาฝีมือตัวเองทำจากเนื้อคนจริงๆไอ้ที่ไม่สวยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คืออยากจะพัฒนาฝีมือของอาจารย์ไอ้คนที่ได้ออกมาก็คือเข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นในสังคมเรือนจำเนี่ยทุกคนสักก็อยากได้บ้างโดยไม่ดูที่มาที่ไปพอมีอาจารย์สักเอาอยากได้ด้วยความอยากได้และของฟรีอะไรแบบนี้ครับเข้าใจแล้วทีนี้เนี่ยพอมาในระดับนี้เนี่ยไม่มีใครคือใครๆก็ไม่สามารถที่จะได้รอยสักสวยนี้ถูกป่ะมันต้องยังไงมันต้องอยู่มานานต้องเก๋าเกมต้องมีตังค์หรือไงเดี๋ยวผมย้อนกลับไปเลยฮะในเรือนจำทั้งหมดเลยฮะในยุคสมัยปี2541 42หรือก่อนหน้านั้นอีกเนี่ยคนที่จะมีรอยสักได้ในคุกเนี่ยคือต้องเป็นขาใหญ่หรือว่าเป็นคนมีอิทธิพลเพราะว่า
ไม่ใช่ว่าใครก็จะสักได้ อืม คือหนึ่งหมึกมันจะมีวิธีการเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นจากเจ้าหน้าที่หรือกองนอก แล้วก็คนต้องมีอิทธิพลพอสมควรที่จะสามารถสักให้ตัวเองได้ เพราะเขาต้องโชว์บารมี การมีรอยสักเนี่ยเพื่อจะบ่งบอกให้ถึงความน่ากลัวของพวกเขาว่า คือรอยสักเนี่ยในคุกสมัยก่อนเนี่ยถ้าสักแล้วเจ้าหน้าที่จับได้โหตีแบบโอ้โหตีไม่เลี้ยงนะตีบางทีแขนขาหักเลย คือรอยสักเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามในคุกเลยงั้นเวลาขาใหญ่สักขึ้นมาเนี่ยทุกคนจะยอมรับว่าโหนี่กล้าสักผ่านมาได้แสดงว่าเขาเนี่ยไม่ธรรมดา ก็คือเจ้าหน้าที่ก็รู้ ครับถ้าเขาผ่านได้รอดไปได้อย่างเงี้ยคือเขาก็คือทุกคนที่มีรอยสักสมัยก่อนเนี่ยโดนตีทุกคน เพราะว่ามันไม่มีทางที่เจ้าที่ไม่รู้สมมติเราสักคืนนี้ตื่นเช้ามามันยังแดงๆอยู่เลยเจ้าที่ตรวจรอยสักทุกวันก็โดนตีอ๋อนี่สรุปคือไอ้ขาใหญ่เนี่ยแม่งผ่านการโดนตีมาก่อน ทุกคนครับทุกคนสมัยก่อนเนี่ยถ้าจะสักได้เนี่ยต้องโดนตีเกือบทุกคน หลังก็โดนเหมือนกัน ไม่เหลือครับไม่เหลือแน่นอน แล้วทำไมเราถึงเราก็รู้อะว่าเราแม่งโดนตีเนี่ยทำไมถึงอยากมีอะ คือ ตอนนั้นอะ วัฒนธรรมในคุกสมัยก่อนเนี่ยการเข้าไปในคือด้วยความเป็นวัยรุ่นเวลาเราเข้าไปในเรือนจำเนี่ยและหนึ่งเราสักเนี่ยเราสักเพราะว่าเราอยากจะแบบให้คนรับรู้ว่าไอ้ข้านี่แน่ข้านี่เจ๋งข้ามีรอยสักหรือบางคนเนี่ยสักกันเยอะเพื่อจะออกไปอวดข้างนอกว่าให้ข้าเคยผ่านเรือนจำมาแล้วมันเป็นวัฒนธรรมกระบวนการความคิดที่ผิดเลยเสร็จแล้วพอเราเข้าไปในเรือนจำเนี่ยแล้วในเรือนจำส่วนใหญ่จะไม่ได้สักแค่ผมนะคือจะสักกันแบบว่าทั้งสองแขนบางคนสักขึ้นมาที่คอให้บ่งบอกถึงความน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อจะสร้างบารมีตัวเองให้ในการดูแลลูกบ้าน หรือแก๊งเราทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือเป็นวัฒนธรรมของในเรือนจำกลายเป็นมันก็เลยเปลี่ยนกลายเป็นแฟชั่นเวลาทุกคนเข้ามาในเรือนจำปุ๊บเห็นก็สิ่งแรกที่เขาอยากได้เลยคือรอยสัก เชี่ยแม่งยิ่งกว่ามันคืออีกหนึ่งโลกอ่ะ ใช่ครับ เพราะว่ารอยประเทศในบ้านเราไม่อยู่ในคุกเนี่ยรอยสักคือศิลปะเป็นสิ่งที่คนทั่วไปอยากจะมีนั่นนู่นนี่แต่ในคุกนี่รอยสักนี่คือแม่งคือแบบอย่างหนึ่งที่ต้องมีอ่ะ ต้องมี คือมันต้องมีครับผมคิดว่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้คนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วไม่มีรอยสักเนี่ยมันมีจำนวนเยอะนะฮะคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่แต่ว่ามันตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่า 99% ของคนคุกทุกคนอยากมีรอยสักไม่ว่าจะมีนิดเดียว หรือจะมีทั้งตัวทุกคนอยากสักในคุกหมดเงินซื้อได้ไหมในยุคสมัยผมสมัยก่อนไม่ได้เลยมีเงินไม่ใช่ว่าจะสักได้คือคุณต้องเกเรคุณต้องมีอิทธิพลและคุณต้องแบบว่ามันต้องมีหลายอย่างถึงจะได้รอยสักในสมัยก่อนเลยนะฮะรอยสักที่เราจะเห็นกันชัดเจนเลยว่าในคุกส่วนใหญ่จะสักอยู่2รอยเท่านั้นเองรอยแรกก็คือลายมังกรลายมังกรอย่างเดียวพันที่แขนพันที่ขากับอีกลายนึงก็คือไม้เลื้อยไม้เลื้อยก็จะเป็นเหมือนแบบไม้เลื้อยเป็นรอยดอกไม้ที่เลื้อยไปเลื้อยมาจนเต็มแขนอะไรแบบนี้ฮะความหมายของไม้เลื้อยกับมังกรมันต่างกันไหมผมรู้สึกว่ามันส่งทอดคำว่ามังกรก็คือถ้าสักมังกรแสดงว่าฉันผ่านเรือนจำมามันดูถึงความเกรงขามเป็นแบบมังกรแล้วก็ไม้เลื้อยเนี่ยมันจะอยู่คู่กันผมก็ไม่รู้อะไรลึกๆว่าทำไมมันมีอยู่แค่2ลายนี้เท่านั้นเองเวลาคนสักรู้เขาคิดได้เท่านี้ในสมัยก่อนเนี่ยไม่ไม้เลื้อยก็มังกรเท่านั้นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสักชื่อโอเคประมาณนี้ครับแต่ของคุณเนี่ยไม่ใช่มังกรไม่ใช่ไม้คือของคุณนี่คืองานศิลปะเลยอะครับคือพอยุคมาถึงยุคผมปุ๊บเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันเริ่มมีวิวัฒนาการบางอย่างที่เราต้องยอมรับว่ามีหนังสือสักหลุดลอดเข้ามาในเรือนจำมาจากกระบวนการจากเจ้าหน้าที่ถือบ้างก็แล้วแต่หรือว่าเด็กกองนอกเข้ามาแล้วผมมาเปิดดูตอนนั้นนะผมมาเปิดดูแล้วเป็นแมกกาซีนนะแมกกาซีนสักทั่วไปนี่แหละใช่แล้วก็เพื่อแบบเกสักอาจารย์สักในคุกก็จะดูแล้วก็จะลอกเลียนแบบอะไรแบบนี้แล้วผมไปเจอลายเนี่ยมันคล้ายๆเป็นลายขาวดำของแขนฝรั่งผมก็เลยโอเคตัดสินใจเจ้าแบบนี้แต่มันไม่เหมือนหรอกฮะเขาก็แบบอาจารย์สักในคุกก็พยายามวาดให้มันใกล้เคียงที่สุดอาจารย์แม่งฝีมือดีเลยเนี่ยครับนี่คือแม่งแบบเหมือนช่างสักเลยอะใช่ไหมฮะแต่อยากจะบอกว่าในคุกไม่มีเครื่องสักนะฮะทุกอย่างเนี่ยคืองานแฮนด์เมดที่เราเห็นแบบเป็นงานใช้มือหมดนี่คือคุณใช้งานแทงมือครับใช้เวลา6 เดือนนะแค่นี้และไอ้มอเตอร์ที่เขาแบบผมเห็นในหนังอะที่แม่งไม่มีนะในคุกไม่มีฮะในคุกไม่มีอันนั้นคือมันเซตมาในหนังเท่านั้นเองในคุกจะเป็นแบบนี้ฮะจะใช้ด้ามไม้กวาดเป็นด้ามไม้ไผ่นักโทษจะตัดออกมาให้สักประมาณคืบหนึ่งแล้วก็เหลาแล้วก็มีปากกาแลนเซอร์ปากกาแลนเซอร์เวลาถอดเขาจะเหลาให้ไม้เนี่ยใส่ปากกาแลนเซอร์เพื่อต่อด้ามให้มันยาวขึ้นและเข็มที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเข็มเย็บผ้าเบอร์ 0เอามารับอีกสั่งมาจากเจ้าหน้าที่บ้างหรือว่าแอบเอาเข้ามาเข็มเย็บผ้าเบอร์ 0แล้วก็มาวางเรียงกันแล้วแต่เข็ม6เข็ม7เข็ม8มาเรียงกันแล้วก็ใช้เชือกฟางฮะพันบางคนก็จะใช้เมื่อไม่มีเข็มบางคนใช้สายกีตาร์มาตัดเอาแต่สายกีตาร์เวลาแทงเข้าไปเนี่ยมันปวดพวกเราเป็นนักโทษเราจะรู้เลยว่ามันปวดกว่าเข็มงั้นเขาก็จะใช้เชือกฟางเนี่ยพันเข็มแล้วหมึกที่ใช้เนี่ยไม่มีหมึกสักทั้งสิ้นที่เห็นในแขนผมเนี่ยคือหมึกลอตติ้ง
หมึกรสติ้งที่ใส่ แต่ ปาก ก็ กา ดูดีเลยนะ ใช่ครับก็คือในเรือนจำเนี่ยจะมีหมึกรสติ้งแล้วก็หมึกพวกปิกมาถ้าเป็นหมึกสีนะฮะสีแดงสีเขียวสีเหลืองเป็นด้ามปากกาพวกเนี้ยแอบเอาเข้ามาหมดเลย ทุกอย่างคือกระบวนการในเรือนจำเขาห้ามเราแอบเอาเข้ามาหมด เรื่องสักเป็นเรื่องที่สำคัญ มันเป็นเรื่อง าก มันคือมันมีหลายขั้นถ้าคนจะสั่งเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนบางคนเนี่ยนั่งรอหมึกอย่างเช่นผมเนี่ยต้องสั่งหมึกมา1 แท้ง1 แท้งในภาษาคุกเรียกว่าแท้งก็คือ1 ขวด ครับ ใช้เวลารอเป็นเดือนกว่าหมึกจะเข้ามาให้เงินไปเรียบร้อยแล้วรอเป็นเดือนกว่าหมึกจะเข้ามา คุณจ่ายเท่าไหร่ ตอนนั้นก็คือบุหรี่10 ซองแค่ซื้อแค่หมึกส่วนอาจารย์สั่งเนี่ยไม่เราไม่ต้องเสียในคุกจะไม่ได้ใช้เงินสดเราจะใช้บุหรี่เป็นตัวแทนเงินอย่างเช่น10 ซองก็500 บาท ขอโทษ อะไรอ นะ ย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยรู้เรื่องการที่คุณได้บุหรี่มาซองหนึ่งอ่ะ ครับ คุณต้องทำยังไงถึงได้บุหรี่มา บุหรี่เนี่ยสามารถสมัยก่อนเนี่ยบุหรี่จดได้เลยในเรือนจำอนุญาตสูบบุหรี่ ซื้อมาได้ ซื้อได้เลย ให้ที่ ก็ บ้าน คือ ซื้าให้ ไม่ใช่ครับในเรือนจำจะมีบุหรี่ขายอย่างเช่น เราจะใช้เงินได้วันละ200 บาทสมัยก่อนนะฮะ ครับ บุหรี่สมมติซองละ60 บาทแล้วก็200 บาทเราก็จะซื้อได้3 ซอง ครับ จดเบิกแล้วอีกวันหนึ่งจะได้รับบุหรี่อะไรแบบเนี้ยครับ คือคุณต้องอดของคุณนะ ต้องอด อดดูด อะไรอย่างเงี้ยฮะ สะสมมา10 ซอง ครับ เพื่อจะเอาไอ้10 ซองเนี่ยไป ซื้อ แลก ไปแลกหมึก ได้หมึกเข้ามา ครับ อาจารย์ไม่ต้องเสีย อาจารย์ไม่ต้องเสีย คุณแม่งขายใหญ่พอที่อาจารย์ ใช่คบ จะสักให้ได้ ใช่ครับและอันเนี้ยถ้าไม่ใหญ่พอก็ต่อหมึกไม่ได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนในเรือนจำ1,000 คนต่อได้ไม่ใช่ฮะผมอาจจะต่อได้คนเดียว ซื้อได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีกระบวนการยากมากกว่าจะได้หมึกกว่าจะได้อาจารย์มาสักแล้วเรามาสักในห้องเรือนนอนเนี่ยต้องแอบสักกลางคืน ตื่นเช้ามาเนี่ยเจ้าที่แก้ผ้าในคุกเวลาเดินขึ้นเรือนนอนแก้ผ้าหมด เจ้าที่บางท่านก็ไล่ตรวจลายว่า สมมติพี่ปอมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วเฮ้ยปอลายนี้เพิ่มมานี่ตี สรุปมีเจอตี ใช่ แล้วก็ไม่โดน ใช่ มีเพิ่มเจอตีอีก ใช่ครับ ก็คือเพิ่มเมื่อไหร่คุณโดนตีเท่า ใช่ครั นั้ บ นน่ะ อันเนี้ยผมโดนตีมาหลายครั้งมาก หรือบางครั้งเนี่ยตบตาเจ้าที่ได้ก็เวลาสักเสร็จมันแดงๆเราก็เอาแป้งแปะแล้วเวลาเรายืนให้เจ้าที่ค้นอ่ะเราก็จะแบบเร็วๆถ้าเกิดเจ้าที่สายตาไม่ดีเราก็ผ่าน แต่ถ้าไม่ผ่านก็โดนตีเกมอะไรอย่างเงี้ยภาษาคู่เราเรียกว่าถูกจับได้ ก็โดนตีกว่าจะได้รอยสักจนครบ ไม่ แข น่าน นะ พอคนสักปุ๊บมันเข้าไปข้างในมันก็เลยดูน่าเกรงขาม ครับ นะ เพราะกว่าจะได้มาแบบ คือคุณต้องกล้ามาก ต้องก อะ ล้าใช่ครับ โอ้โหนี่คุณเป็นแขกคนแรกเลยนะ ครับ ผมแม่งไม่รู้จะถามอะไรต่อ คือแม่งในหัวนี่คือแม่งอยากรู้ไปหมดเลยอ่ะ ครับ ในหลาย ๆ เรื่องแต่ผมแบบ ผมไม่รู้จะต่อตรงไหนดีอ่ะ เอามาคุณลองบอก งั้น แม่ ผม ให้ผมหน่อยดิว่า ผมได้ด้านหนึ่ง ควรจะต่อไ นี่คือรอยสักสำหรับคนเกเรจิกโก เออ ในคุกที่ได้ในยุคสมัยเมื่อก่อน และจะมีกลุ่มหนึ่งที่จะได้รอยสักสวยๆเหมือนขาใหญ่เลย แต่ตัวเองไม่ต้องเจ็บอะไร อืม เขาเรียกว่ายอดน้อง ภาษาคุกเรียกว่ายอดน้องหรือยอดสวยคือผู้ชายทั้งแท่งที่ขาใหญ่เอามาเลี้ยงขอโทษฮะเลี้ยงเป็นเมียเสร็จแล้วก็ตัวเองก็อยากจะได้ลายสวยๆขาใหญ่ก็จะใช้วิธีการหาหมึกหาเกสักให้งั้นคนพวกนี้จะได้ลายที่สวยมากเลย สวยกับขายใหญ่อีกก็เผลอ เผลอๆสวยกว่าฮะเพราะเป็นยอดน้อง ผมถามไว้นึงเวลาเขาเลือกยอดน้องเนี่ย ครับ อะไรคือสเปคการที่เลือกยอดน้อง คือต้องยอมรับอย่างนี้ก่อนว่านักโทษอย่างพวกเราเนี่ยเวลาติดคุกนานๆ 5-6 ปีเนี่ยพฤติกรรมเราเหมือนจิตมันเปลี่ยนก็คือเราเห็นแต่ผู้ชาย พอเราเห็นแต่ผู้ชายจนบางครั้งเนี่ยเราเห็นเด็กแบบวัยรุ่น 18 19 หน้าขาวๆตีๆเนี่ยเราก็มองเขาสวย มองเขาเป็นผู้หญิงว่ามันน่ารัก คือผู้ชายขาวๆน่ารักมาเนี่ย ครับ มันทุกคนมันก็มีเรื่องทางเพศหมด ใช่ครับ พอเจออย่างนี้ปุ๊บโอ้โหเฮ้ยแม่งผ่องมาเลยว่ะ ใช่ เอาคำง่ายๆนะ ใช่ แม่งผ่องมาเลยว่ะเป็นยอดน้อง เป็นยอดน้องก็แย่งกัน สมมติว่าพี่ปอก็ขาใหญ่ผมก็ขาใหญ่ อืม แบบเหมือนคล้ายๆว่าบารมีเราเท่ากัน อืม โอ้โหแย่งกันทะเลาะกันตายเลยเราตีกันให้แทงกันย้ายแดนบางทีไม่ได้เด็กคนนี้ด้วยซ้ำเพราะพี่ปอก็อยากได้ ผมก็อยากได้ เด็กคนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเกย์เลยคือ ไม่ ผู้ชาย ผู้ชาย ปกติ แท่ง เนี่ย ๆผู้ชายแท่งๆนี่แหละฮะมันเป็นวัฒนธรรมวัฏจักรของคนในเรือนจำนอกจากผมเหนือกว่าพี่ปอสมมตินะฮะผมก็ได้เลยพี่ปอก็อยากได้แต่อดทำไงได้วะไม่เป็นไรรอวันหนึ่งเผื่อหลังมันพลาดพี่ปอค่อยมาเอาต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะ โอ้โหแล้วคุณเคยถึงถามความรู้สึกถึงคนที่เป็นยอด คือ น้ง ผมมีน้องนะผมเอาเขามา แต่ผมไม่ได้ร่วมเพศเขา หมายความว่าผมเอาเข้ามาเนี่ยมาอยู่เป็นเหมือนเสริมบารมี คือเวลาเราเป็นขาใหญ่บางทีมันต้องเลี้ยงน้องเพื่อคนจะรู้ว่าไอ้หลังมีน้อง2 คนมีน้องครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยมีน้องอย่างเงี้ย4 คน ในแดนที่ผมอยู่ผมเลี้ยงเขา4 คน แต่ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ร่วมเพศอะไรเขาเลย แต่ให้เขาอยู่ในตำแหน่งในฐานะเหมือนน้องเพื่อปกป้องเขาด้วย อะไรเงี้ยเราอยากจะช่วยเขาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ให้เขามานอนเล่นนอนกอดกันธรรมดาโดยที่ไม่ได้ร่วมเพศอะไรกับเขาทั้งสิ้น อืม ครับงั้นความรู้สึกของผมเนี่ยผมอยู่ในเรือนจำในขณะที่เห็นผู้ชายด้วยการถูกข่มขืน ถูกทำร้ายลุมโทรมเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าผู้ชายแท่งๆอ่ะผมไม่กล้าทำผมไม่อยากทำเขาแบบนั้นก็เลยไม่ยุ่ง ก็เขาไม่ได้ยอมด้วยอะ ใช่ฮะ ถ้าพูด ใช่ค จ รับ ริงๆอะนะ มันบังคับเลยมันบีบบังคับด้วยวิธีการต่างๆ นานาเพื่อให้เขายอมอย่างเงี้ยฮะ อ่ะณวันเนี้ยในคุกเองเนี่ย
สักเนี่ยมันมีกี่รูปแบบมันเหมือนแบบทั่วๆไปเลยไหมณ ตอนนี้ใช่ไหมฮะ เออ ถ้ายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนแล้วฮะมันก็คือ ครับ มันคือมีเขาเรียกว่ามันมีคนที่ถูกจับเข้ามาใหม่ในคนที่ยุคสมัยนี้สมัยก่อนก็คืออาจจะมีแต่คนภาพจำเดิมๆอย่างทุกวันนี้อาจจะมีเกจิหรืออาจารย์ศักดิ์ช่างศักดิ์ข้างนอก ครับ ถูกจับเข้าไป อืม ก็จะไปถ่ายทอดลายใหม่ๆมันจะเป็นกระบวนการแบบนี้เลยฮะตามวิวัฒนาการเลยเป็นลายใหม่ๆแต่ว่าระบบในเรือนจำผมยังมั่นใจว่าน่าจะไม่มีเครื่อง เพราะว่ากระบวนการในการเอาเข้ามันวุ่นวายมันเยอะแยะ ส่วนใหญ่เรือนจำจะใช้เป็นงานที่แบบที่ผมบอกฮะเป็น งานแทงมือเอา งานแทงมือเอาเพราะมันหาได้ง่ายวัสดุเก็บและซ่อนได้ดีกว่า อืม อะไรอย่างเงี้ยฮะ มากันที่รอยสักคุณทำไมถึงเลือกรูปนี้ คือจริงๆนะฮะก่อนหน้าที่จะสักอันเนี้ย อืม ผมเนี่ยตัดสินใจว่าจะสักทั้งตัวทั้งหน้าเลยฮะคือคนนั้นมัน ด้วย ใช่ครับเพราะมันเกเรมากแล้วเกเรไปถึงจุดที่ผมบอกเป็นขาใหญ่แต่คือทุกวันนี้คนมาเห็นผมสภาพดี ในกระบวน หล่อเลยคุณน่ะ ใช่ฮะ เออ แต่คือตอนนั้นน่ะผมเตรียมตัวที่จะสักตัวเองสักหน้าหมดเลย ให้กลายเป็นคนคุกแบบ 100% เลย คือคุณไม่คิดจะออกมาใช้ชี ใช่ วิต ครับ ข้างนอก ไม่ได้คิดออกมาใช้แล้ว อืม แต่บังเอิญเนี่ยผมถูกจับเกเรมากไปนิดนึงเขาจับผมย้ายเรือนจำก่อนก็เลยไม่ได้สักแบบนั้น มันยังเกือบแล้วนะ งั้นเกือบครับ เสร็จแล้วก็พอไปอยู่อีกเรือนจำหนึ่งปุ๊บเนี่ย คือในเรือนจำที่ผมอยู่เนี่ยก่อนย้ายไปเนี่ยมันเข้มงวดมาก อืม และเราก็มีโจทย์เยอะ เราต้องการคนเกเรพอเราย้ายเรือนจำใหม่มันเปลี่ยนน้ำใหม่ อืม เราก็ไปเจอสังคมใหม่ๆปุ๊บตอนเนี้ยเราก็ไม่ได้สนใจหรือหมกมุ่นเรื่องรอยสักที่หน้าละ อืม พอดีเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เขาก็แบบค่อนข้างจะมีอิทธิพลพอสมควร ครับ แล้วเขาก็ไม่สักให้ใครอยู่แล้ว ครับ พอดีผมก็ขึ้นไปตอนนั้นก็ขึ้นเป็นคนที่มีอิทธิพลแล้ว อืม เขาก็อยากจะสักให้ผม อืม ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยงั้นสักลายแบบนี้สวยๆเขาก็แทงให้ผมแบบเต็มที่เลย คุณไม่ได้บอกเขาเหรอคุณอยากได้อะไร ให้เขาเป็นคนคิดเอง คือมันมีไอ้เนี่ยฮะพอไปเรียนจำนั้นนะมันมีเหมือนคล้ายๆว่าแมกกาซีนมาเปิดดู ผมเห็นแมกกาซีนแล้วผมเห็นบอกว่าเฮ้ยลายนี้มันสวยดีขาวดำฝรั่งสักอยากจะได้แบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยเขาก็พยายามออกแบบและคิดให้ แล้วก็ช่วยกันสักเขาค่อยๆสักไว้วันละนิดวันละนิดวันละนิดให้ผม เดี๋ยวมาดูกันก็อย่างนี้เป็นรูปขอโทษนะ ลูกตาใช่ไหมฮะ เฮ้ยมันดูแบบมันเป็นลายที่ดูซับซ้อนมากเลยนะ ใช่ครับก็วาดกันไปใช้เวลานานนะ ก็คือค่อยๆวาดค่อยๆทำอย่างที่คุณ ใช่ บอกใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย6 เดือน 6 เดือน ใก ประมาณ ทำ 6 เดือน นี่คือเป็นรูปหน้าคน ครับ คุณพอรู้แต่แบบแต่ละอันความหมายแต่ละอันทำไมถึงเลือกหน้าทำไม คื ถึ อ งเลือกลูกตา ทั้งหมดเนี่ยเป็นหน้าปีศาจจะดูดีมันจะเป็นเหมือนภาพเขาเรียกโมเดิร์นปีศาจ อืม มีเขี้ยวคือกจะบ่งบอกว่าฉันเนี่ยคือปีศาจนะคุกอะคือจะบ่งบอกว่าคือเมื่อก่อนเราเลยคนเลวร้ายอะไรเงี้ยจะสักพวกนี้แต่ว่าผมไม่ชอบมังกร อืม แล้วผมจะมีการสักชื่อเพื่อนอีก อืม คือการสักชื่อในสมัยของผมเนี่ยคือต้องเป็นคนที่ร่วมทุกข์ อืม ร่วมสุขโดนเจ้าที่ตีมาด้วยกันหรือเป็นคู่คดีกันในคุก อืม เราถึงจะสักชื่อเขาอะไรเงี้ยฮะประมาณนี้ ซับซ้อนว่ะแล้วนี่เป็นหน้าเต็มเลยนะเนี่ย ใช่ฮะ นี่คือคุณบอกว่าคุณเนี่ยคือปีศาจก็เลยสัก ประมาณนี้ ห ประมาณ ปีศจ ใน ไว้ ยุคสมัยนั้นนะเรารู้สึกว่าเราเป็นปีศาจมีตาเนี่ยก็คือเราจะบ่งบอกคนว่า ไม่มีอะไรที่ลอดสายตาเราได้ เรามองเห็นหมดอะไรอย่างเงี้ยประมาณมันก็เป็นด้วยความเป็นวัยรุ่นเด็ก ๆ จินตนาการนะฮะ อืม เพอร์เจอร์อะไรเงี้ยต้องยอมรับว่าตอนนั้นก็เพอร์เจอร์ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้พอออกมาปุ๊บคุณคิดว่าอยากจะไปเพิ่มรอยสักไหม ไม่เคยคิดสักอีกเลยฮะพอคิดว่าพอแค่นี้ละถามว่าชอบไหมคือตอนออกมาใหม่เราเป็นคนชอบรอยสักอยู่แล้ว แล้วก็พอเหมือนแบบเราพัฒนาตัวเองเราเริ่มเติบโตขึ้นไปเรารู้สึกว่าพอละแค่นี้แหละพอละแล้วเราก็ไม่อยากสักเพิ่ม คือผมก็คิดเหมือนกันก่อนที่ผมจะถามคุณแต่ผมก็มั่นใจคุณจะตอบว่าพอแล้วอะ พอแล้ว มันคนละสถานการณ์จริงๆอะ ครับ ทำไมคุณถึงอยากจะสักณตอนนั้น ใช่ครับ แล้วทำไมตอนนี้คุณถึงแบบ ครับ คุณพอแล้วอะ พอแล้ว เอิ่มเรื่องรอยสักผมคิดว่าผมจะจบแค่ตรงนี้นะ แต่ผมอะอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าคนที่รอยสักอย่างผมอะเยอะอย่างเงี้ยแล้วผมเดินเข้าไปสักวันหนึ่งอะผมพลาดในชีวิตแล้วผมเข้าไปอยู่ในคุก ครั อะ บ คนอื่นแม่งจะมองผมไงวะเนี่ย คือมองในลักษณะแบบนี้พี่ปอใหญ่เขามอง ผมไม่รู้ว่าก็ไอ้คนสักสวยงามอะแล้วเข้าไปติดในคุกอะอย่างแรกของกลัวก็คืออย่าง แรก ยอดน้อง ไม่โดนพี่ไม่โดนยอดน้องแน่นอน โอเค คือหนึ่งการที่เข้าไปในเรือนจำเนี่ยจะต้องมีเจอเพื่อนพี่ต้องเจอเพื่อนแน่นอน หรือไม่อะในระบบของเรือนจำมันจะมีคำว่าแถวบ้านต้องรับมาอยู่อย่างเช่นสมมติพี่ปอบ้านอยู่ไหนครับ บ้านผมอยู่ตรงอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์พี่เข้าไปเด็กอนุสาวรีย์จะมารับพี่ปอบ้านอยู่ไหนอนุสาวรีย์พี่ก็ต้องมาอยู่ในกลุ่มแก๊งอนุสาวรีย์แล้วเขาจะช่วยดูแลพี่ปกป้องพี่ แต่สิ่งแรกเวลาเขาเห็นพี่สักกันเนี่ยเขาจะถามพี่ก่อนเลยว่าปอสักเป็นป่ะเขาจะนึกว่าพี่เป็นเกจิจากข้างนอกระดับแรกเขาถามว่าปอบ้านอยู่ไหนสักเป็นป่ะถ้าพี่สักเป็นปุ๊บเนี่ยพี่จะถูกปรับอีกแบบหนึ่งเลยให้เป็นแบบอยู่ดีสบายขึ้นเลยเพราะเขาหวังจะให้พี่สักให้เขา
ความสบายมันต่างกับคนคุกทั่วไปยังไงถ้า คื จาก อ การที่คุณเป็นอาจารย์เกต คือการเป็นคือความสบายอย่างเช่น คือคนทั่วไปเนี่ยเวลาเข้ามาปึ้งเนี่ยไม่รู้จักใครอาจจะต้องซักผ้าเป็นเบ้เขาอะไรเงี้ยพอบอกว่าเป็นช่างสักอะไรปุ๊บเนี้ยพอเขาก็จะมีการทดสอบให้ดูฝีมือพอฝีมือดีปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยพี่นอนสบายกว่าคนอื่น กินดีกว่าคนอื่นเขาก็จะดึงพี่มาอยู่ในระดับใกล้ๆเขาเหมือนเป็นเกจิในบ้านคอยสักให้กับคนที่เขาต้องการอยากให้สักเพื่อนเขาในบ้านแบบเนี้ยในบ้านนั่นคือในแก๊ง โหนี่การที่คุณจะเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยอย่างหนึ่งที่จะช่วยชีวิตคุณสบายได้คือคุณสักเป็น ใช่ครับนั่นในยุคสมัยผมนะแต่เดี๋ยวนี้ผมคิดว่าค่อนข้างจะไม่ได้แล้วเพราะว่า ทำไมอะ เหมือนเรือนจำมันถูกเปลี่ยนปรับโครงสร้าง มันก็แทบจะไม่มีใครสักหรือ อัน ว่า นี้ อะไร สักยากขึ้น ยากขึ้นเพราะว่าเหมือนแบบว่าเจ้าที่แบบเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วนักโทษมันเยอะ มันก็ไม่มีเวลาที่จะมาแอบซ่อนกันในการสักเหมือนสมัยผมอะไรแบบเนี้ย ทำไมเจ้าที่ต้องเข้มเรื่องของการสักเป็นพิเศษนะมันเหตุผลมันคืออะไร หนึ่งครับอันตรายมากเลย คือสักในเรือนจำเนี่ยคือผมมีเพื่อนหลายคนเนี่ยเป็นมะเร็ง ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะด้วยความอยากได้รอยสักก็ไปสักแบบเนี้ยที่ผมบอกใช้หมึกลอตติ้งและใช้น้ำมันในการทาคือน้ำมันมะกอกและสักเข็มเนี่ยก็คือไม่รู้ไปแทงของใครมา วิธีการล้างแค่เอาแอลกอฮอล์ 70% ตามสถานพยาบาลอะจุ่มแล้วก็สักเพื่อนผมคนหนึงอะเป็นมะเร็งที่ขาแล้วก็มาเกิดการติดเชื้อติดโรคพอมันเกิดการป่วยทางโรคผิวหนังเนี่ยมันจะเป็นปัญหากับเรือนจำนะเพราะในคุกไม่มีทางที่คุณสักอย่างผมเนี่ยออกมาเนี่ยรีบไปตรวจเลย ตรวจเลือกตรวจโรคผิวหนังตรวจทั้งหมด ขอบคุณพระเจ้าไม่เป็นอะไรเลยเพราะที่เข็มบางทีเรายังใช้ร่วมกับคนอื่นเขาเลย แต่มันรอดหมดทุกอย่างเนี่ยคือมันแบบมันอันตรายมากในคุกเขาเลยต้องแบบปิดกั้นในเรื่องรอยสักในเรื่องพวกนี้เพราะว่านักโทษสักกันไม่มีสุขลักษณะอย่างนี้ยครับ อ่ะนี่เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของชีวิตคุณนะตอนนี้ ได้ครับ คุณออกมาเนี่ยจากคุกเนี่ยประมาณสัก7 ปีแล้ว 7 ปี 6 เดือนแล้วฮะ 7 ปี 6 เดือนณวันนี้เนี่ยที่หลังทำก็คือหลังเป็นคนที่สร้างกีตาร์ขึ้นมา ใช่ครับสร้างกีตาร์ขึ้นมาหรือว่าเรียกว่าช่างทำกีตาร์ ช่างทำกีตาร์นั่นเองนะครับทำไมอยู่ดีเราถึงมาทำกีตาร์ได้ คือ อะ ด้วยตัวผมเองผมเป็นคนชอบงานศิลปะอยู่แล้ว คือพอพ้นโทษมาเนี่ยตลอดระยะเวลาที่เราเริ่มเกเรมาทั้งหมดทั้งชีวิตอะเราไม่เคยทำงานเลย เราก็ฉกชิงวิ่งราวเสพยาบ้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกจับแล้วเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยในยุคสมัยผมมันไม่มีการฝึกอาชีพหรอกเราเป็นคนดื้อเราไม่ทำงานอยู่แล้วหนีพอออกมาเสร็จเนี่ยมีพี่คนหนึ่งชื่อคุณแหลมคนแรกเลยเขาเป็นช่างทำกีตาร์แล้วเขาเหมือนแบบอยากจะช่วยเหลือให้อดีตนักโทษมีอาชีพ สามารถทำอาชีพและอยู่ในสังคมได้ ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือก แล้วเขาก็อธิบายเรื่องนี้ผมเห็นแวบแรกอ่ะผมไม่รู้หรอกว่ามันคือการทำกีตาร์คือเรารู้แค่เลยว่ามันเรียกแค่กีตาร์เท่านั้นเองเราไม่สามารถแยกประเภทกีตาร์ได้ว่านี่คือกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งแยกไม่ได้เลยเล่นไม่เป็น แต่เรารู้สึกว่ามันคืองานศิลปะก็เลยแบบตัดสินใจลองทำกับเขาดูพอทำไปสักพักเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากทำแล้วเพราะด้วยความที่แบบเหมือนสภาวะจิตใจเราไม่ได้เข้มแข็งพอเงี้ยพอมาเจองานหนักๆเข้าอะไรเข้าเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินความสามารถเราแต่พี่แหลมก็ช่วยบอกว่าค่อยๆทำไปทำให้เสร็จเดี๋ยวเขาช่วยทำวันละนิดวันละหน่อยแล้วพอจนครบ6 เดือนผมทำเสร็จ1 ตัวพอเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมันมีคนซื้อคนที่มาซื้อยอมรับว่าเขามาช่วยซื้อแหละแต่ว่าเราได้กำลังใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำแล้วมันขายได้แล้วเราทำสำเร็จจนครบอะไรแบบเนี้ยก็เลยต่อยอดเป็นอาชีพครับ กีตาร์ที่คนซื้อกันอ่ะของคุณเนี่ยมันจะดีหรือมันจะแตกต่างจากกีตาร์ที่ผมไปอย่างผมไปฟอร์จูนอ่ะมันมีร้านขายกีตาร์ผมซื้อกีตาร์อย่างนั้นน่ะกับซื้อกีตาร์คุณมันต่างกันยังไงครับ คือต่างอันดับแรกคือกีตาร์ผมเป็นกีตาร์ทำเฉพาะหรือกีตาร์แฮนด์เมดหมายความว่าวัตถุดิบที่ผมทำเนี่ยก็คือเป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดนำเข้ามาวัตถุดิบแล้วผมเนี่ยเหนือกว่าละแน่นอนในราคาเท่ากันนะฮะอย่างเช่นกีตาร์ผมขาย 35,000เป็นไม้แท้ทั้งตัวเลยคุณมีเงิน 35,000เนี่ยคุณไปเดินซื้อแบรนด์กีตาร์คุณจะไม่ได้ไม้แท้ทั้งตัวเหมือนผมเนี่ยเอาสิ่งแรกก่อนสิ่งที่2มันเป็นงานที่ทำเฉพาะสมมติพี่ปอทำแล้วพี่ปอบอกว่าอยากใส่คำว่า tattoo butter ผมใส่ให้ได้สลักลงไปในตัวกีตาร์เลยงั้นถ้าเกิดจะไปสั่งอย่างเงี้ยสั่งที่แบรนด์ในราคามันจะแพงมากถ้าจะสั่งเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเสียงอ่ะและเสียงนะครับของผมยอมรับว่าเสียงผมไม่ได้ดีมากครับเสียงผมก็อยู่ในราคา 35,000เนี่ยโอเคไอเสียงดีมากอ่ะมันต้องทำยังไงเหรอคือผมไม่รู้คือที่ผมพูดตรงนี้เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าในกระบวนการการทำกีตาร์มาทั้งหมด7 ปี 6เนี่ยแต่ละคนเนี่ยผมขายกีตาร์มาทั้งหมดประมาณสัก65 ตัวแล้วโดยเฉลี่ยไม่มีสักคนเดียวชอบเหมือนกันเลยหมายความว่าคำว่าเสียงดีของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เสียงดีของพี่ปอผมเคยมีกีตาร์ตัวหนึ่งฮะผมแขวนไว้แล้วก็มีคนเนี่ยประมาณ 5-6 คนมาจับดี2 ทีแล้วก็วางแต่เขาไม่พูดนะฮะมันเป็นการบอกด้วยภาษากายว่าเขาไม่ชอบเสียงนี้แต่มีศิลปินท่านหนึ่งฮะมาถึงปุ๊บหยิบ
ดีดทีเดียวบอกเฮ้ยใช่เลยหาเสียงแบบนี้อยู่ซื้อเลยจ่ายเลย 35,000 แต่ละตัวเสียงต่างกันไหมเว เสี ลาย สร้างขึ้นมา คือผมเนี่ยแต่ละตัวเสียงต่างกันครับถ้าคือ ตั้งใจให้มันต่างไหม มันอยู่ หรื มันอยู่ที่ว่าเราจับไม้ประกบกับอะไร อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นสเปคที่เราทำประจำอย่างเช่นไม้มะฮอกกานีไม้นาซิก้าเนี่ยซาวภาพใหญ่ๆไม่ต่างกัน แต่ถ้าเปลี่ยนไม้ข้างไม้หลังเป็นไม้อินเดียสูตรจะเป็นอีกซาวหนึ่งช่วงแรกๆก็ยากอย่างช่วงแรกที่ผมทำเนี่ยคนไม่ได้ยอมรับขนาดนี้บางคนก็ซื้อด้วยความสนับสนุน ครับ ขายได้ทีละตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็สู้ไปเรื่อยๆทำจนคนแบบมันเล่นมาจับแล้วมันเริ่มตลาดมันเริ่มรู้จักเรามากยิ่งขึ้น วันนี้ก็เลยยอมรับว่ามันเป็นอาชีพ 100% ของผม ดีจังเลยคือแบบว่าเท่าที่เราทราบกันเนี่ยถ้าไปดูรายการอื่นเนี่ยคุณหลังเองเป็นคนที่เข้าออกคุกเป็นว่าเล่นนะครับ โดยตลอดนะฮะก็คือพอออกมาปุ๊บก็ด้วยทุกอย่างสถานการณ์มันทำให้เราต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิม ครับ นะฮะจนทุกวันนี้เนี่ย7 ปีแล้วอะแล้วคุณได้มีอาชีพที่ผมว่าแม่งโคตรเท่เลยอะ ใช่ไหมฮะ แม่งโคตรเท่เลยแล้วแบบมันผมว่าครั้งนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตคุณจริงๆนะ ใช่ ฮะ ครับ เหตุผลหนึ่งเพราะผมเท่าที่ผมทราบคือเดย์เป็นคนหนึ่งที่เชื่อในพระเจ้า ครับ แล้วก็ทุกวันนี้คุณก็เป็นคริสเตียน ใช่ ด้วย ครับ ไหนคุณลองเล่าให้ฟังนะครับว่าการที่พอคุณเชื่อมั่นในพระเจ้า ครับ ปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคุณยังไงบ้าง คือถ้าเกิดฐานแบบนี้เราก็ต้องตอบตรงๆว่าบางคนหลายๆ คนบอกว่าหลังเป็นเพราะว่าหลังมีอาชีพช่างทำกีตาร์ อืม หลังถึงสามารถยืนขึ้นมาใหม่ได้ ครับ ผมว่าอาชีพเนี่ยเป็นส่วนประกอบ อืม ศรัทธาในพระเจ้าเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ก่อนหน้าที่ผมจะรู้จักพระเจ้าเนี่ยพี่สาวผมก็พยายามหยิบยื่นอาชีพต่างๆ ให้ผม อืม ผมไม่เคยทำได้เลย ครับ ก็คือพอไปได้วันหนึ่งปุ๊บก็ไม่เอาแล้วทิ้งเนื่องจากคนเรามันขาดพลังใจขาดศรัทธาในชีวิต พอวันหนึ่งมาเชื่อพระเจ้าปุ๊บเนี่ยพระคัมภีร์เนี่ยไบเบิลเนี่ยเขียนเป็นภาษาที่ผมอ่านแล้วอ่านออกฟังรู้เรื่อง ในนั้นจะเขียนว่าให้ผมอดทน ให้ผมพยายามให้ผม ครับ สู้ พอเราอยู่กับพระเจ้าแล้วรู้สึกว่าเราเกิดศรัทธาพอเราเกิดศรัทธาปุ๊บเนี่ยสมองเรามันจะเปิด พอเรามีศรัทธาเรามีความเชื่อเราก็เปิดโอกาสสมมติมีคนไหนหยิบยื่นโอกาสให้เราจะไม่ปฏิเสธแต่สมัยก่อนเราจะปิดกั้นตัวเอง ครับ งั้นวันนี้ผมคิดว่าศรัทธามันเปลี่ยนชีวิต งั้นวันนี้ต่อให้วันนี้ไม่มีอาชีพช่างทำกีตาร์เป็นอาชีพอื่น ผมก็คิดว่าผมมีความมุ่งมั่นในการทำอาชีพนั้นจนประสบความสำเร็จได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นกีตาร์ อืม เพราะว่าผมมีศรัทธา แต่วันนี้บังเอิญว่าผมได้อาชีพช่างทำกีตาร์ อืม เท่านั้นเองครับ อ่ะผมมั่นใจนะ คลิปนี้เนี่ยเทปนี้เนี่ยคุณแฟนๆรายการเราเนี่ยน่าได้อะไรที่เยอะมาก ตัวผมเองเนี่ยผมได้อะไรที่เยอะมากในสิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อน ครับ นะฮะแล้วก็คุณเป็นคนหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณเนี่ยบอกอะไรกับแฟนๆเราสักหน่อยหนึ่งนะครับในเรื่องของกำลังใจ ครับ นะฮะในเรื่องของความคิดสำหรับเด็กๆเนี่ยที่อยากจะสักน่องสักหน้ามีความรู้สึกแม่งโคตรเท่เลย ครับ อย่างเงี้ยอยากให้คุณได้เห็นมุมมองของคุณนิดนึงอ่ะในเรื่องของการสักแล้วกันอ่ะ ครับ คือผมคงต้องสโกปให้มัน ได้ครับ ให้มันเล็กหน่อยนะมุมมองในเรื่องของการสักของ ถ้า เรา ถ้าพูดถึงเรื่องการสักอ่ะในความเป็นวัยรุ่นผมยอมรับว่าผมก็อาจจะผิดเพี้ยนไปต้องการจะมีรอยสักเยอะแยะแล้วรู้สึกว่าเท่อะไรเงี้ยแต่พอมาวันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เราสักแล้วมันดูสวยงาม แต่ถ้าเกิดมันสักเกินไปสักหน้าสักตาเวลาคุณแก่ตัวลงเนี่ยมันไม่เหมือนกับตอนคุณเป็นวัยรุ่น เวลาคุณที่ยังผิวพรรณสวยงามเนี่ยรอยสักมันก็จะสวยเวลาคุณแก่ตัวลงเนี่ยรอยสักพวกนี้มันจะไม่สวยแล้วสำหรับเด็กวัยรุ่นก็เอาแค่พอสมควรอย่าให้มันเกินเลยขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยฮะก็ฝากไว้สำหรับน้องๆทุกคนนะฮะ โอ้โหขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณมากสุดยอดเลย ขอบคุณครับ สุดยอด